ไหมคะได้โอเคค่ะได้ได้ถุงเลยครับ3 ถุงเหรอกี่ถุงถ้าใส่ถ้วยอันหนึ่งได้ไหมคะโอเคค่ะได้ได้มาข้างในของในส่งเข้ามาไม่ใส่เก็บไว้นะครับเศษ3 ถุงนะครับรักษาเศษเท่าไหร่ครับ100 ค่ะแต่ครับเดี๋ยวสักครู่นึงครับงั้นจะผมมาเอานะไม่ได้มาก็ต้องมาคอยแบบนี้แหละไม่ได้ทำตั้งรอลูกค้าให้ลูกค้ามายืนรอเป็นร้อนถ้วยเย็นถ้วยหรือไม่ยังไงเอาเป็นทุกอย่างนะ
ไม่ล้าง